วัสดีค่ะวันนี้นะคะเจอกับอุ๋มจาก 66 Property นะคะวันนี้อุ๋มจะพามาชมบ้านหลังหนึ่งนะคะซึ่งเป็นบ้านพูลวิลล่านะคะซึ่งอยู่ที่ตำบลบวกครกใต้นะคะอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะบ้านหลังนี้นะคะตั้งอยู่รายล้อมด้วยบ้านหรูๆมากมายเลยนะคะล้วนแล้วแต่เป็นบ้านที่เป็นพูลวิลล่าแล้วก็ไฮเอ็นด์แล้วก็ราคาค่อนข้างแพงเลยนะคะบ้านหลังนี้ตั้งอยู่นะคะใกล้กับสถานที่ที่สำคัญหลายอย่างก็คือเช่นร้านนาเทวาลัยของคุณธมยันตีนะคะวัดบวกครกใต้นะคะซึ่งเป็นย่านrich neighborhood หรือว่ามีแต่คนที่มีสตางค์อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเซนต์ริทีสนะคะแล้วก็มีรีสอร์ทต่างๆนะคะล้อมรอบบ้านข้างเคียงนี่ก็เป็นบ้านที่หลังใหญ่มากๆเลยนะคะเป็นบ้านคนมีสตางค์นะคะอยู่ตรงนี้เนี่ยปลอดภัยนะคะไม่ต้องกลัวขโมยขโจรนะคะบ้านหลังนี้ไฮไลท์อยู่ที่คุณภาพการก่อสร้างค่ะเป็นบ้านที่สร้างอยู่บนที่ดิน418ตารางวานะคะแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ600ตารางเมตรค่ะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบ้านนะคะซึ่งบ้านหลังนี้นะคะจะอยู่เป็นบ้านในซอยซึ่งเป็นซอยตันนะคะจะมีความเป็นส่วนตัวมากเลยห่างจากถนนใหญ่หรือถนนของหมู่บ้านเพียงแค่50 เมตรนะคะเป็นซอยตันและในซอยนี้จะมีบ้านอยู่เพียงแค่2 หลังคือหลังนี้แล้วก็หลังด้านในสุดนะคะส่วนตรงข้ามบ้านเนี่ยค่ะตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างบ้านทรงไทยอยู่นะคะซึ่งเป็นบ้านไม้ทรงโบราณเลยนะคะค่ะบ้านเลขที่นะคะสำหรับคนที่มีความเชื่อเรื่องตัวเลขก็คือบ้านเลขที่145นะคะบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะโดยแรงบันดาลใจนั้นได้จากสถาปนิกชาวสเปนนะคะจะเป็นบ้านสไตล์ฟลอริดาโฮมนะคะเดี๋ยวตาอูมานะคะผมจะพาเข้าไปชมในตัวบ้านกันค่ะนะคะเริ่มจากประตูรั้วเนี่ยนะคะจะเป็นประตูรั้วทำด้วยเหล็กนะคะแล้วก็ควบคุมด้วยประตูรีโมทค่ะแล้วก็มีประตูเล็กด้วยนะคะระบบไฟฟ้าในบ้านนะคะทุกอย่างเนี่ยควบคุมด้วยระบบไวเลสหรือสามารถควบคุมผ่านมือถือได้นะคะไม่ว่าจะเป็นไฟนะคะลำโพงเครื่องเสียงทีวีนะคะจุดต่างๆภายในบ้านเนี่ยสามารถคอนโทรลได้จากมือถือซึ่งเจ้าของบ้านเขาได้เซตระบบไว้นะคะเป็นบ้านที่มีความทันสมัยมากๆเลยค่ะเป็นสมาร์ทโฮมหลังหนึ่งนะคะค่ะพื้นลงรถนะคะหรือไดฟ์เวย์เนี่ยจะเทเป็นคอนกรีตนะคะหรือเป็นซีเมนต์แล้วทาด้วยสีภายนอกนะคะที่ใช้แบบเดียวกับที่เอาไว้ทาถนนหรือว่าหลังคานะคะมีขนาดลงรถนั้นมีขนาดประมาณ50ตารางเมตรนะคะจะจอดรถในร่มได้ประมาณ2คันภายนอกได้อีกประมาณ2คันเช่นกันค่ะก็จะมีห้องเก็บของนะคะแล้วก็ห้องแม่บ้านมีห้องน้ำในตัวซึ่งตอนนี้เขายังใช้เป็นเวิร์กช็อปอยู่นะคะเนื่องจากเจ้าของบ้านนะคะชอบทำนู่นทำนี่นะคะสร้างนู่นสร้างนี่ให้กับตัวบ้านเขาก็จะมีการทำงานอยู่ในห้องนั้นนะคะถ้าเป็นงานเกี่ยวกับงานช่างนะคะเจ้าของบ้านนะคะจริงๆแล้วเขาเป็นนักธุรกิจค่ะแต่เขาเป็นนักออกแบบสร้างแบรนด์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือแบรนด์อาหารนะคะตัวบ้านนะคะใช้วัสดุแบบไฮเอ็นด์มากเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เป็น perfectionist นะคะทุกอย่างนี่จะต้องเนียบจะต้องแบบคือไม่ได้เกี่ยงเรื่องราคาแต่เกี่ยงเรื่องคุณภาพมากกว่านะคะเพราะว่าเขามีกำลังที่จะสามารถซื้อได้บ้านหลังนี้นะคะตั้งแต่สเต็ปแรกนะคะก็คือบันไดหรือทางเข้าบ้านนะคะอันนี้ใช้หินแท้ซึ่งเป็นหินแกรนิตนะคะตัวบ้านนะคะสร้างนะคะสไตล์ฟลอริดานะคะก็จะเป็นมีความหรูหราสูงนะคะแล้วก็มีความแข็งแรงนะคะทนทานนะคะเสาหน้าบ้านเนี่ยนะคะก็ใช้เสาคอนกรีตถึง4 เสานะคะแล้วก็ก่อด้วยอิฐตรงกลางนะคะมีความหนาเกือบ1 เมตรเลยนะคะอันนี้คือดูเน้นความแข็งแรงตั้งแต่ทางเข้าบ้านเข้ามาเลยนะคะประตูนี้นะคะจะเป็นไม้สักแผ่นเดียวนะคะแล้วก็สูงมากด้วยสูงประมาณ3 เมตรครึ่งนะคะแล้วก็เป็นไม้สักที่ทาด้วยสีดำค่ะบ้านหลังนี้เนี่ยเฉพาะตัวบ้านหลังนี้นี่คือจะเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะแต่ว่ามี4 ห้องนอนแล้วก็4 ห้องน้ำนะคะเพดานสูงนะคะสร้างด้วยคอนกรีตนะคะที่เป็นอิฐมอนนะคะ
ก่อหลายๆชั้นนะคะภายในตัวบ้านนะคะจะมีความสูงจากพื้นถึงฝ้าเพดานนะคะอยู่ที่ประมาณ 4.4 เมตรนะคะตรงนี้เนี่ยสูง 3.5 เมตรแล้วก็ส่วนของห้องโถงตรงนี้ค่ะสูงประมาณ 4.4 เมตรเลยนะคะเพดานเนี่ยก็จะเล่นสไตล์นะคะซึ่งเป็นสไตล์อเมริกันนะคะจะใช้เครื่องปรับอากาศนะคะ4ทิศทางยี่ห้อไดกินนะคะซึ่งจะใช้ตัวที่มี BTU สูงถึง2ตัวเนื่องจากว่าเพดานห้องสูงมากแล้วก็ห้องกว้างมากบริเวณห้องโถงนะคะก็จะเชื่อมกับสระว่ายน้ำนะคะแล้วก็บริเวณเฉลียงรอบสระว่ายน้ำนะคะซึ่งจะมีบานประตูเปิดออกถึง4ช่องนะคะตอนนี้นะคะที่อุ๋มยืนอยู่ตรงห้องโถงแล้วอุ๋มพูดถึงเรื่องของเครื่องปรับอากาศนะคะอันนี้เปิดไว้ตลอดเวลาเนี่ยนะคะไม่มีบ้านหลังไหนค่ะที่เปิดแอร์แล้วเปิดประตูออกทุกบานเพื่อให้ห้องรับแขกกับห้องรับประทานอาหารเย็นนะคะโดยที่ไม่ได้แคร์เรื่องของค่าไฟนะคะก็จะมีหลังนี้นะคะหลังเดียวค่ะบริเวณเฉลียงนะคะรอบๆสระว่ายน้ำเนี่ยคือจะปูด้วยกระเบื้องนะคะเป็นกระเบื้องหินทราโวไทน์แท้นะคะนำเข้าจากอิตาลีค่ะเป็นกระเบื้องที่ไม่ลื่นนะคะขนาดของพื้นที่ทางโซนนี้เนี่ยค่ะพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ80ตารางเมตรค่ะโดยที่ไม่รวมกับตัวของสระว่ายน้ำซึ่งสระว่ายน้ำเนี่ยขนาดจะอยู่ที่55ตารางเมตรนะคะเฉพาะโซนนี้ตรงสระว่ายน้ำเนี่ยจะมีการฝังเสาเข็มนะคะเป็นพิเศษนะคะหลายเสาเข็มมากแล้วก็ลึกมากถึง12 เมตรเลยนะคะตัวบ้านก็เช่นกันนะคะฝังเสาเข็มเยอะมากเนื่องจากของเราเนี่ยด้านนู้นด้านท้ายของสวนนะคะจะมีสระน้ำนะคะซึ่งบ้านหลังนี้แล้วก็บ้านหลังนู้นนะคะซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของเรานะคะจะขุดสระตรงนี้นะคะเพื่อเก็บน้ำในหน้าแล้งนะคะถ้าเกิดมีการฝนตกหนักๆหลายๆวันน้ำมันก็จะล้นแล้วไประบายออกบริเวณอ่างขนาดใหญ่อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ซึ่งเป็นอ่างขุดนะคะใหญ่มากๆเลยกินพื้นที่หลาย10 ไร่นะคะอยู่บริเวณทางโซนนู้นซึ่งตรงนี้ค่ะมันจะไหลออกไปตามท่อนะคะก็จะไปโผล่อยู่ที่อ่างเก็บน้ำตรงนั้นพอดีเลยค่ะสระว่ายน้ำอย่างที่ผมได้แจ้งไปนะคะว่าอาจจะเป็นสระว่ายน้ำหนึ่งเดียวในเชียงใหม่ที่ไม่ใช่สระระบบคลอรีนไม่ใช่ระบบเกลือไม่ใช่ระบบมินเนอรัลแต่เป็นสระว่ายน้ำระบบ fresh water นะคะซึ่ง fresh water เนี่ยนะคะผ่านการฆ่าเชื้อโรคด้วยนาโนเทคโนโลยีแล้วใช้ UV หรือระบบแสงอาทิตย์นะคะเป็นการกรองและฆ่าเชื้อโรคนะคะลดจืดนะคะไม่ระคายเคืองผิวเนื่องจากเจ้าของบ้านเขาแพ้สารเคมีทุกอย่างเลยนะคะอันนี้เนี่ยสามารถรับประทานได้จริงๆนะคะรสจืดๆอะค่ะก็เหมือนน้ำดื่มทั่วๆไปนี่แหละค่ะสามารถดื่มได้ค่ะแต่ไม่แนะนำให้ดื่มเป็นประจำนะคะ คือมันไม่น่าดื่มใช่ไหมคะแต่คือมันก็เหมือนน้ำที่สามารถดื่มได้อะค่ะค่า pH อะไรแล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยนะคะดีต่อผิวค่ะดีต่อผมดีต่อตาไม่ระคายเคืองเลยนะคะตรงนี้ก็จะมีความลึกอยู่ที่ประมาณ 1.4 เมตรนะคะเป็นระบบนำเข้าจากอเมริกานะคะระบบของสระว่ายน้ำนะคะแล้วก็โครงสร้างเนี่ยทนทานเนื่องจากแบบว่ามันจะไม่มีการร้าวเนื่องจากเราทำโครงสร้างค่อนข้างหนาแล้วก็ฝังเข็มด้วยค่ะตรงนี้ใกล้น้ำแน่นอนอยู่แล้วมันอาจจะมีการเคลื่อนของดินที่อยู่ด้านใต้แต่ถ้าเราเนี่ยค่ะฝังเสาเข็มลึกๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะโอกาสนั้นมันก็จะเกิดขึ้นได้ยากมากเลยนะคะตรงนี้ก็จะบิวให้เป็นนะคะเป็นสามารถนอนแช่น้ำได้เลยแล้วก็มีหัวเจ็ตอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะนะคะเพื่อแบบสามารถที่จะนวดหลังได้นะคะตรงนี้จะเป็นแอ่งสำหรับหลังพอดีแล้วก็โค้งไปตามรูปของสรีระของเรานะคะก็จะเป็นห้อยขาแล้วก็เป็นเหมือนเตียงโค้งๆอะค่ะจะมีอยู่2เซตนะคะหรือ2ที่เนื่องจากตรงนี้ก็เขาก็อยู่กันแค่2คนนะคะ
ไม่รวมแม่บ้านนะคะปกติก็อยู่กัน2ท่านแต่ว่ามีห้องนอนทั้งหมดนะคะ4ห้องนอนไม่รวมห้องนอนแม่บ้านค่ะเหมาะกับพื้นที่ตรงนี้นะคะเหมาะกับการที่แบบมีเพื่อนหรือว่ามีแขกมาบ้านหรือว่าต้อนรับสังสรรค์กันนะคะตรงนี้จะมีเพิ่มมุมบาร์บีคิวนะคะซึ่งจะมีเตานะคะคุณภาพนี่พรีเมียมคือไฮเอ็นด์มากๆเลยนะคะเป็นแบรนด์ที่ท็อปมากๆเลยนะคะนำเข้าจากยุโรปค่ะเป็นเตาบาร์บีคิวนะคะระบบแก๊สค่ะแล้วก็นะคะอุปกรณ์ต่างๆอันนี้ก็แถมไปกับตัวบ้านนะคะมีเคาน์เตอร์เตรียมอาหารนะคะแล้วก็มีเตาย่างนะคะเตาแก๊ส2หัวนะคะล้างจานค่ะมีตู้เย็นมินิบาร์ให้ด้วยนะคะตรงนี้ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูตรงสวนตรงนี้นะคะจะมีมินิป่าอเมซอนเล็กๆนะคะค่ะในส่วนของแลนด์สเคปทางด้านหลังบ้านนะคะก็จะตกแต่งไว้ด้วยต้นปาล์มต่างๆนะคะแล้วก็พวก Bird of Paradise นะคะแล้วก็ตรงต้นนี้ค่ะจะเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะซึ่งเจ้าของบ้านเขาติดตั้งระบบพ่นน้ำอัตโนมัติไว้นะคะเพื่อให้ความชื้นในวันที่ร้อนๆนะคะเวลาลมพัดมามันก็จะทำให้มีไอเย็นออกมาจากบริเวณนี้นะคะตรงนี้เนี่ยในเรื่องของฮวงจุ้ยด้วยนะคะก็เลยเลือกที่จะปลูกต้นไม้ทางฝั่งนี้นะคะด้านข้างของด้านนี้จะเป็นด้านของถนนนะคะที่เป็นด้านหลังรั้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบน้ำพ่นนะคะที่ติดตั้งเอาไว้นะคะสามารถเปิดปิดได้จากระบบรีโมทหรือตั้งเวลาอัตโนมัติก็ได้เช่นกันค่ะตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ4 โมงเย็นนะคะบริเวณสระว่ายน้ำเนี่ยจะเห็นได้ว่าแดดร่มหมดแล้วนะคะก็คือไม่โดนแดดเลยนะคะก็ช่วงแดดเนี่ยจะมาถึงครึ่งสระบริเวณประมาณบ่าย3 โมงตรงนะคะก็จะร่มอยู่ครึ่งสระแล้วก็จะค่อยๆนะคะร่มหรือเฉดเนี่ยค่อยๆจะเคลื่อนไปจนถึงฝั่งที่เป็นฝั่งคลองนะคะค่ะบริเวณห้องโถงนะคะพื้นเนี่ยจะเป็นพื้นปาเก้ไม้สักนะคะอย่างที่เห็นนะคะคุณภาพสูงมากนะคะบ้านนี้นะคะขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์บิวอินแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวบางชิ้นนะคะส่วนภาพวาดที่เห็นเนี่ยนะคะที่ติดอยู่ตามผนังอันนี้ไม่รวมกับตัวบ้านนะคะเนื่องจากว่าราคาภาพเนี่ยอาจจะทั้งหมดรวมกันอาจจะแพงกว่าตัวบ้านหลังนี้ซะอีกนะคะอย่างเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นนะคะโซฟาเซตนี้นะคะและโต๊ะกลางเนี่ยจะเป็นของแบรนด์ยี่ห้อเลนนะคะเป็นแบรนด์จากอเมริกานะคะสามารถเช็คได้จาก lanefurniture.com นะคะเป็นเว็บไซต์ของเขานะคะเช่นเดียวกับโต๊ะรับประทานอาหารก็มาจากแบรนด์เดียวกันค่ะส่วนบิวอินที่เห็นนะคะตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์บิวอินนะคะระบบสเตอริโอเนี่ยนะคะเขาฝังไว้ในผนังนะคะแล้วก็บนฝ้าเพดานเราจะเห็นว่ามีลำโพงนะคะฝังไว้นะคะซึ่งทุกอย่างเนี่ยค่ะฝังไว้ภายใต้ผนังและเพดานทั้งหมดเลยค่ะควบคุมด้วยระบบมือถือได้นะคะค่ะตัวเคาน์เตอร์ด้านหน้าเนี่ยนะคะบิวอินเนี่ยจะสั่งทำนะคะจากช่างของบ้านถวายนี่เองค่ะซึ่งงานเขาเนี่ยละเอียดมากๆเลยนะคะงานบิวอินของเขานะคะเขาจะต้องสั่งทำแล้วจะต้องเป๊ะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเฉดสีนะคะหรือการเข้ามุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องเป๊ะมากเพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเนียบมากเรื่องนี้ค่ะนะคะบ้านหลังนี้เลยจะใกล้เคียงกับความเพอร์เฟกต์มากนะคะแค่สปอตเล็กๆคราบอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยค่ะเขานะคะถึงขนาดที่ต้องลงไปแซะเองเลยนะคะเมื่อกี้อุ๋มก็เห็นค่ะนะคะบ้านหลังนี้พวกกรอบกระจกและหน้าต่างทุกอย่างนะคะจะเป็นกรอบไม้ซึ่งทำจากไม้สักค่ะนะคะคุณภาพสูงกระจกนั้นนะคะก็จะเป็นกระจกเทมเพอร์หนาประมาณ6 มิลนะคะเป็นกระจกเคลือบ UV นะคะสีออกจากสีชานิดนึงค่ะสิ่งที่สำคัญเลยนะคะเพราะว่าเชียงใหม่เนี่ยเราจะมีฤดูหนึ่งซึ่งเรียกว่าเป็นฤดูหน้าหมอกควันลงหรือหน้าไฟไหม้ป่านะคะ
บ้านหลังนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเพราะว่าเช็คมาแล้วเขาบอกว่าบ้านหลังนี้ถึงแม้ว่าจะใช้กรอบประตูหน้าต่างแบบที่เป็นไม้นะคะค่ะเดี๋ยวจะโชว์ให้ว่าบ้านหลังนี้นะคะประตูหน้าต่างนะคะมันซีลยังไงนะคะก็จะมาดูได้จากตรงนี้ค่ะคือเขาจะใส่ยางนะคะเพื่อเวลาปิดนะคะจะได้แบบมันซีลสนิทแล้วก็ควันหรือแมลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะไม่เข้าบ้านค่ะนะคะกระจกเทมเพอร์อย่างที่เราทราบมันก็จะเป็นเซฟตี้กลาสนะคะเดี๋ยวเรากลับเข้ามาในตัวบ้านนะคะเพื่อมาชมห้องครัวกันสักครู่ค่ะห้องครัวนะคะก็จะเป็นห้องครัวนะคะ custom build นะคะก็คือสั่งทำนะคะจากช่างเดียวกันกับที่สร้างbuilt in ของตู้วางทีวีนะคะค่ะซึ่งเขาจะสร้างสไตล์ของคนอเมริกันนะคะก็จะมีช่องเก็บของต่างๆมากมายนะคะเคาน์เตอร์ก็จะเป็นหินแกรนิตนะคะแล้วเป็นหินแผ่นเดียวนะคะโดยไม่มีการเชื่อมเลยนี่คือแผ่นเดียวนะคะค่ะเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องครัวก็จะมีเตาอบนะคะเตาไฟฟ้า4 หัวนะคะหูดูดควันนะคะแล้วมีเครื่องล้างจานค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะตู้เย็นนะคะ4 ประตูค่ะก็จะมีตู้แช่แข็งนะคะมีเครื่องทำน้ำแข็งเครื่องกดน้ำจากตรงนี้นะคะแล้วก็ตู้เย็นขนาดใหญ่นะคะจุของได้มากมายเลยค่ะบ้านหลังนี้นะคะมีอายุการใช้งานเพียงแค่ประมาณ17 เดือนเท่านั้นเองนะคะหรือประมาณเกือบปีครึ่งนะคะทำไมถึงอยากขายนะคะเป็นคำถามที่ทุกคนจะต้องถามผมว่าทำไมเจ้าของบ้านเขาถึงอยากขายเขาอยากขายจริงๆก็คือเนื่องจากว่าบ้านหลังนี้ก็เพิ่งสร้างเสร็จนะคะในช่วงที่เป็นช่วงโควิดพอดีจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยู่ต่างประเทศมานานมากๆเลยนะคะเจ้าของเขาอยู่เป็นคนอเมริกันนะคะแล้วก็อยู่ที่ฮ่องกงมามากกว่า20 ปีนะคะแล้วก็พอภรรยาอยากเป็นคนไทยแล้วอยากย้ายกลับมาอยู่เมืองไทยแต่ทางคุณสามีเนี่ยยังไม่ชินอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับ culture ของบ้านเรานะคะเพราะฉะนั้นนะคะกรุณาอย่ากดราคาค่ะบ้านหลังนี้ถ้าใครได้ไปโชคดีมากๆนะคะเพราะว่าบิลหรือว่าสร้างมานะคะหนึ่งเดียวไม่เหมือนใครจริงๆค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมห้องนอนมาสเตอร์หรือห้องนอนใหญ่กันนะคะประตูเนี่ยนะคะทำด้วยไม้สักจริงนะคะทาสีด้วยเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะค่อนข้างสูงเลยนะคะสูง165 เซนนะคะประตูนี้ก็จะสูงประมาณ2 เมตรกว่าๆค่ะประมาณ2 เมตร 20 เซนนะคะวอลเปเปอร์ห้องนี้นะคะที่ใช้นะคะตรงนี้จะเป็นสีแดงแล้วก็จะมีอีกลายหนึ่งก็คือลายตรงนั้นสีเขียวอันนี้จะบอกว่ามันคือแบรนด์ที่นำเข้าจากเยอรมันเป็นวอลเปเปอร์จากเยอรมันยี่ห้อแวนโกะค่ะแวนโกะเนี่ยนะคะใครๆก็ทราบว่าเขาเป็นศิลปินชื่อดังนะคะค่ะห้องนอนมาสเตอร์เนี่ยก็จะมีห้องนอนนะคะซึ่งเป็นห้องนี้นะคะขนาดเนี่ยประมาณ6 เมตรคูณ 6 เมตรนะคะแล้วก็มีฝ้าเพดานเล่นระดับค่ะแล้วก็มีเครื่องปรับอากาศนะคะยี่ห้อไดกิน4 ทิศทางนะคะแบบฝังที่ฝ้าเพดานนะคะห้องนอนมาสเตอร์นั้นนะคะจะมีประตูถึง2 ด้านนะคะซึ่งทั้ง2 ด้านเนี่ยจะเป็น Pull Access เป็นบานสไลด์นะคะค่ะแบบนี้นะคะเปิดกว้างออกไปที่บริเวณเฉลียงของสระว่ายน้ำนะคะแล้วก็ด้านนี้ด้วยค่ะแล้วก็เป็นด้านที่มีเฉลียงแล้วก็มีเตียงสำหรับนอนอาบแดดอีก2 อันนะคะลืมบอกไปว่าด้านหลังบ้านหรือด้านทางสระว่ายน้ำเนี่ยค่ะหันหน้าไปทางทิศเหนือฉะนั้นเนี่ยหน้าบ้านของเราจะหันไปทางทิศใต้ซึ่งเป็นทิศของฮวงจุ้ยที่ดีมากนะคะเป็นทิศที่รับลมนะคะเฟอร์นิเจอร์นะคะอิมพอร์ตมาจากอเมริกานะคะแล้วก็ผนังแล้วก็บิวอินเนี่ยค่ะก็เป็นคัสตอมบิวนะคะเจ้าของบ้านเขาพูดกับนะคะว่าเขาสร้างบ้านหลังนี้เนี่ยเพื่ออยู่เองเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้สร้างขายเขาไม่ได้เน้นเรื่องของราคาขายจะได้กำไรไหมแต่เขาบิวด้วยคุณภาพเพราะบ้านหลังนี้เขาตั้งใจตอนแรกนี่คือจะสร้างอยู่เองนะคะก็เลยอยากได้บ้านที่ฉันไม่แคร์ว่าจะหมดเงินไปเท่าไหร่แต่
ฉันต้องการคุณภาพที่ดีที่สุดแล้วต้องการอยู่เหมือนอยู่โรงแรมนะคะอยู่โรงแรมหรูนี่ก็คือห้องนะคะแต่งตัวซึ่งเป็นบิวอินนะคะแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าบิวอินที่แบ่งเป็นฝั่งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายค่ะนะคะมีช่องใส่เสื้อผ้าแล้วก็วางรองเท้าวางกระเป๋าเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับห้องนี้ค่ะห้องนี้จะเป็นห้องน้ำมาสเตอร์นะคะผมลืมบอกนะคะว่าในห้องนอนเนี่ยพื้นที่ใช้เนี่ยนะคะจะไม่ใช่พื้นไม้สักปาเก้ไม้สักเหมือนด้านนอกนะคะซึ่งเป็นห้องรับแขกในห้องนี้เนี่ยจะใช้หินกระเบื้องโทรเวอร์ไทแท้นะคะนำเข้าจากประเทศอิตาลีค่ะซึ่งเป็นกระเบื้องที่จะต้องสั่งนำเข้ามานะคะใช้เวลาในการสั่งและนำเข้านานพอสมควรนะคะเช่นเดียวกับกระเบื้องที่ใช้ในห้องน้ำห้องนี้ค่ะห้องน้ำห้องนี้นะคะก็เป็นห้องน้ำที่กว้างมากๆนะคะกว้างประมาณ6 คูณ 8 เมตรค่ะตรงนี้ใช้หินแท้นะคะหินแท้ไทวอร์ไทนำเข้าค่ะเช่นเดียวกับที่พื้นนะคะก็จะแยกเป็นโซนห้องโถสุขภัณฑ์นะคะห้องอาบน้ำโอ้โหแบบชอบมากเลยอันนี้คือมันเป็นมาตรฐานเป็นอเมริกันสแตนดาร์ดจริงๆเลยค่ะเพราะว่าอย่างเคยอยู่ที่อเมริกามานะคะห้องน้ำที่บ้านเดิมก็จะใช้หินประมาณนี้เลยเหมือนกันนะคะคือแบบมันต้องมีความโอโถงวัสดุที่ใช้จะต้องดูดีนะคะเหมือนของโรงแรมนะคะแล้วก็ที่ชาวเวอร์นี่ก็จะเป็นเรนชาวเวอร์แบบฝังเข้าไปในผนังเลยนะคะระบบน้ำร้อนน้ำเย็นสุขภัณฑ์เนี่ยนะคะก๊อกอะไรพวกนี้ค่ะจะใช้ยี่ห้อโกรเฮซึ่งเป็นของนำเข้าจากเยอรมันทั้งนั้นเลยค่ะเป็นแบรนด์เยอรมันทุกอย่างเนี่ยนะคะอันนี้เขาบิวด้วยวัสดุที่คุณภาพสูงจริงๆค่ะแล้วก็จะแบบราคาแพงกว่าแบรนด์ทั่วๆไปในท้องตลาดนะคะส่วนอ่างอาบน้ำนะคะตรงนี้เนี่ยจะเป็นของยี่ห้อคริสติน่าซึ่งจะเป็นอ่างจากุชี่นะคะตรงนี้นะคะจะเป็นมุมที่เขาปลูกต้นไม้ไว้นะคะตรงในด้านหลังเนี่ยจะเป็นตู้ที่เก็บหม้อต้มน้ำร้อนอยู่ในนี้นะคะไฟที่เห็นเนี่ยคือไฟที่จะช่วยให้ต้นไม้นะคะมีการสังเคราะห์แสงทั้งกลางวันกลางคืนเลยค่ะแม้ว่ากระทั่งเขาไม่ได้รับแสงเต็มที่เนื่องจากอยู่ในห้องน้ำใช่ไหมคะแต่อันนี้คือเป็นการช่วยต้นไม้ในเรื่องของการสังเคราะห์แสงค่ะก็จะมีสวนหย่อมอยู่ภายในห้องน้ำนะคะมาหน้าต่างนะคะเพื่อเป็นการระบายอากาศเนี่ยค่ะเขาก็จะเปิดออกมานิดนึงนะคะเพื่อให้ห้องน้ำไม่อับชื้นนะคะสำหรับเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้านะคะก็จะมีซิงค์2 ซิงค์นะคะของท่านหญิงแล้วก็ท่านชายแล้วก็อย่างที่ผมแจ้งให้ทราบก็คือเป็นแบรนด์โคเลอร์กับโกรเฮนะคะเป็นแบรนด์ของเยอรมันค่ะบิวด้วยเคาน์เตอร์ท็อปแกรนิตนะคะแล้วก็นี่จะเป็นช่างของจากบ้านถวายค่ะฝั่งเดียวกันกับห้องนอนมาสเตอร์นะคะแต่ว่าห้องนี้จะเป็นห้องที่อยู่ทางด้านหน้าคือหันออกทางด้านหน้าของบ้านแล้วก็จะเห็นตัวของตัวโรงรถนะคะห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องพระค่ะตรงนี้นะคะจริงๆแล้วแผนว่าจะเป็นห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งนะคะแล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะแต่ว่าทางคุณผู้หญิงของบ้านนะคะเขาก็ขอไว้ว่าอยากให้มีห้องพระอยู่1 ห้องนะคะเนื่องจากคุณผู้หญิงเขาชอบนั่งไหว้พระสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธินะคะก็เลยขอห้องนี้ไว้ค่ะแล้วก็หันออกไปทิศทางหน้าบ้านด้วยแล้วก็จะเป็นทิศตะวันออกด้วยนะคะเป็นทิศที่เหมาะกับการตั้งหิ้งพระนะคะตรงนี้หิ้งพระก็เลยจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกส่วนด้านนี้ค่ะจะเดิมทีเนี่ยแพลนจะเป็นห้องน้ำนะคะแต่ก็คือถูกปิดไว้นะคะแล้วก็ปลูกเป็นสวนหย่อมแทนเพื่อกั้นระหว่างห้องพระนะคะก่อนที่จะถึงห้องน้ำของห้องนอนใหญ่ค่ะจะเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนอีก2 ห้องทางด้านนู้นค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนอีก2 ห้องนอนนะคะซึ่งเป็นห้องนอนขนาดเล็กลงนะคะจะอยู่ทางฝั่งด้านซ้ายของตัวบ้านนะคะห้องแรกเลยเนี่ยจะเป็นห้องนอนนะคะที่มีขนาด
ไม่เล็กเลยนะคะประมาณ5เมตรคูณ5เมตรค่ะเป็นวิวของสวนด้านหน้าบ้านค่ะนะคะเปิดประตูออกมานะคะก็จะเป็นบริเวณสวนเลยค่ะในห้องนี้นั้นก็จะเป็นกระเบื้องนะคะที่ใช้ก็จะเป็นกระเบื้องทาวเวอร์ไทส์นำเข้านะคะเช่นกันนะคะเพดานเนี่ยก็สูง3เมตร30 เซนนะคะค่ะตัวผ้าม่านเนี่ยจะใช้สีโทนนี้ซึ่งเป็นสีโปรดของเจ้าของบ้านเขาค่ะแต่ตัวเฟอร์นิเจอร์บิวอินเนี่ยเขาจะใช้สีเข้มกว่านี้นิดนึงนะคะค่ะแล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะไม่ว่าจะผนังนะคะแล้วก็พื้นเนี่ยก็จะใช้กระเบื้องนำเข้าค่ะเป็นกระเบื้องทาวเวอร์ไทยนะคะแท้ค่ะมีเรนชาวเวอร์นะคะสุขภัณฑ์จากโคเอแล้วก็โกรแฮร์ค่ะติดกับห้องนี้ค่ะจะเป็นห้อง store คือเอาไว้เก็บพวกเครื่องปรุงนะคะเก็บของจะเป็นห้องที่ไซส์ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปขนาด 1.5 เมตรคูณ 1.5 เมตรนะคะก็จะมีชั้นเก็บของต่างๆนะคะตู้ไฟนะคะแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็ตู้เย็นเล็กๆอยู่ในนี้ด้วยนะคะค่ะส่วนใหญ่ก็จะใช้เก็บของค่ะที่จำเป็นต้องใช้ในบ้านนะคะห้องสโตร์ของค่ะตรงกลางนะคะจะเป็นห้องซักผ้านะคะซึ่งจะมีเครื่องซักเครื่องอบผ้าค่ะนะคะแล้วก็เคาน์เตอร์ที่เอาไว้ให้แม่บ้านทำงานนะคะมีอ่างซึ่งเอาไว้ใช้สำหรับผ้าที่ต้องขยี้ด้วยมือหรือต้องการขยี้คราบก่อนที่จะเอาไปใส่ในเครื่องนะคะก็จะมีตู้เก็บของก็พวกชั้นวางพวกผ้าที่ใช้ในห้องครัวนะคะเป็นผ้าแบบเช็ดโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าปลอกหมอนผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะอุปกรณ์รีดผ้าน้ำยาต่างๆนะคะค่ะก็จะมีชั้นวางของแบบนี้นะคะเก็บของผ้าปูผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเครื่องนอนถัดจากห้องซักผ้านะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้อง powder room หรือว่าห้องน้ำสำหรับแขกนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแบบแห้งซึ่งจะไม่มีชาวเวอร์นะคะสามารถที่จะเข้ามาจากทางสระว่ายน้ำได้ทางประตูนี้นะคะหรือว่าสำหรับแขกที่นั่งได้อยู่บริเวณห้องรับแขกห้องรับประทานอาหารหรือห้องครัวสามารถใช้ห้องน้ำห้องนี้ได้เลยค่ะห้องนอนสุดท้ายนะคะคือห้องนอนนี้ค่ะห้องนอนนี้ค่ะจะมีขนาด5 คูณ 5 เมตรนะคะเป็นห้องนอนสำหรับแขกก็จะมีเตียงนะคะทวินเบด2เตียงนะคะแล้วก็มีโต๊ะทำงานนะคะซึ่งเจ้าของห้องก็จะเอาไว้ทำงานบริเวณนี้นะคะมีบริเวณของโต๊ะทำงานที่มีคอมพิวเตอร์นะคะเครื่องปริ้นท์นะคะถ้ามีแขกก็สามารถที่จะมาห้องนี้ได้ตรงนี้ก็คือเป็นประตูที่เชื่อมไปสู่เฉลียงของสระว่ายน้ำห้องนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะที่มีห้องน้ำในตัวค่ะนี่ค่ะก็การใช้วัสดุก็จะคล้ายกันทุกห้องก็คือจะใช้กระเบื้องหินทราเวอร์ไทที่เป็นกระเบื้องนำเข้าค่ะมีขนาดประมาณ2 เมตรครึ่งคูณ 2 เมตรครึ่งนะคะค่ะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะก็อยากจะพูดถึงในส่วนของหลังคานะคะในส่วนของหลังคานั้นเนี่ยจะใช้กระเบื้องหลังคานะคะ New Style ของ SCG นะคะแล้วใต้หลังคาในส่วนของฝ้าเพดานนั้นนะคะจะเห็นความหนาอยู่ตรงนี้ประมาณ2 ฟุตนะคะที่เห็นอยู่ใต้หลังคาซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะใช้อินซูเลชันนะคะหรือฉนวนกันความร้อนถึง2 ชั้นด้วยกันค่ะทำให้บ้านนะคะไม่ร้อนเลยค่ะ
แถมอยู่ตรงส่วนที่เป็นส่วนที่แฟลตหรือส่วนที่เป็นส่วนระนาบของหลังคาที่ยื่นออกมาบริเวณหลังห้องนอนทั้งสองฝั่งนะคะกับห้องนี้ในส่วนนั้นเนี่ยจะมีในส่วนของชีทหรือว่าแผ่นยางพาราบางๆนะคะซึ่งบ้านหลังนี้เขาจะไม่ใช้รางลินนะคะแต่เขาฝังหรือบิวอินไว้ข้างในนะคะโดยที่จะมีท่อระบายน้ำฝนที่มาจากหลังคาแล้วลงไปคือลงรางระบายน้ำใต้ดินไปเลยค่ะลงท่อไปเลยนะคะก็จะไม่เห็นเลยว่าบ้านหลังนี้เนี่ยคือจะมีน้ำไหลลงมาตามผนังตรงนี้ให้เป็นคราบนะคะเนื่องจากว่ามันจะลงท่อที่ฝังไปเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของข้างบนนั้นเนี่ยเขาก็จะปูด้วยยางพาราซึ่งจะทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องของการรั่วซึมนะคะค่ะลืมบอกไปนะคะว่าสระว่ายน้ำเนี่ยนะคะมีขนาด5เมตรคูณ11เมตรนะคะแล้วก็ลึก 1.4 เมตรค่ะบ้านหลังนี้นะคะน่าอยู่มากๆเลยนะคะ Would anyone not enjoy living here? You know, because like the quality is very nice, very high quality. คุณภาพนี่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยจัดไว้อย่างลงตัวจริงๆเลยนะคะบ้านชั้นเดียวนี้ก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่เข้าสู่วัยสูงอายุนะคะแล้วก็เหมาะไว้สำหรับพักผ่อนตากอากาศแล้วก็รับรองเพื่อนฝูงค่ะถ้าหากลูกค้านะคะสนใจบ้านหลังนี้นะคะต้องการนัดชมหรือสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับบ้านอย่าลืมนะคะติดต่อเราได้ที่66 Property นะคะซึ่งมีเบอร์โทรอยู่ข้างๆนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋มและทีมงานด้วยนะคะสำหรับเว็บไซต์ของเรานะคะคือเว็บไซต์66property.com นะคะหรือแอดไลน์ของเรานะคะที่ line @66property นะคะสำหรับวันนี้อุ๋มขอลาไปก่อนขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ